เสื้อคลุมผ้าชีฟองทูโทนไล่สีเป็นเสื้อคอปาดใส่ได้หลายแบบหลายงานหลายโอกาสใส่ได้หลายสไตล์ใส่กับเสื้อสายเดี่ยวหรือชุดแซกสายเดี่ยวกางเกงยีนได้หมดออกงานไม่อายใครเป็นงานแนวผ้าชีฟองบางๆเป็นเสื้อทรงเหลี่ยมนะคะเก๋ๆตรงแขนผ่าขาดทั้งสองข้างแขนสั้นข้างยาวข้างหรือเราจะนำในส่วนของชิ้นหน้าไปไว้ในด้านหลังไขว้ผูกเป็นโบก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกใส่ตามแบบและตามดีไซน์ที่เราชอบผ้าที่จะนำมาตัดเป็นผ้าหน้ากว้าง46นิ้วใช้ผ้าจำนวน 1.5 เมตรหรือ1เมตรครึ่งนะคะการตัดเย็บไม่ได้ยุ่งยากสามารถสร้างแพทเทิร์นเสร็จครั้งเดียวสามารถนำไปตัดได้ตลอดถ้าเป็นผ้าทูโทนจะตัดวางผ้าขวางตามไล่สีความยาวของผ้าทูโทนหน้ากว้างก็60นิ้วคือวางตัดได้ตามยาวหมดผ้าได้เลยความยาวกำลังดีส่วนมากก็จะใช้ในส่วนของผ้าหน้ากว้าง60แล้ววางขวางถ้าเป็นผ้าทูโทนถ้าเป็นผ้าปกติทั่วไปหน้ากว้าง46นิ้วเป็นผ้าพื้นเราไม่ต้องวางผ้าขวางจำนวนการใช้ผ้าตัดเสื้อคลุมตัวนี้จะใช้ทั้งหมด1เมตรครึ่งแต่ถ้าเป็นผ้าหน้ากว้าง60นิ้วเป็นผ้าพื้นตรงนี้1เมตรสามารถตัดได้แต่เราจะวางในส่วนของเสื้อคลุมเป็นแนวผ้าขวาง